วัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะเป็นวันอาทิตย์ที่9นะคะกุมภาพันธ์ปี2563นะคะวันนี้เป็นวันทำงานวันสุดท้ายของน้องพรที่ร้านเก่านะคะเพราะว่าหลังจากวันนี้วันสุดท้ายแล้วก็เริ่มงานที่ร้านใหม่นะคะซึ่งเป็นเรื่องใหม่ที่น้องพรยังไม่ได้มาเล่าให้ใครฟังเลยนะคะจริงๆน้องพรยื่นเรื่องทำเอกสารใบลาออกไปตั้งแต่4-5 อาทิตย์ที่แล้วนะคะแต่ว่ามันก็ต้องใช้เวลาเนาะไม่ใช่ว่าเรายื่นเรื่องแล้วก็จะออกได้ปุบปับเนาะทีนี้ก็จะเป็นอาทิตย์นี้เป็นวันสุดท้ายแล้วนะคะที่เราจะได้ทำงานที่นี่นะคะแล้วก็ตอนนี้กำลังจะเดินไปทำงานนะคะซึ่งวันนี้ลมแรงมากจะบอกว่าวันนี้เป็นวันที่พายุเข้านะคะที่เบลเยียมตั้งแต่เช้ามานะคะก็คือลมแรงมากเลยนะคะนี่น้องพรก็กำลังเดินไปทำงานนะคะซึ่งเงียบมากเพื่อนๆได้ยินเสียงลมไหมอ่ะเห็นลมไหมคะลมแรงมากมันพายุเข้านะคะวันนี้เราก็มีความรู้สึกว่าฉันจะบินแล้วนะคือจะปลิวไปตามแรงลมแล้วนะคะวันนี้อุตส่าห์บอกแฟนว่าเธอขับรถมาส่งหน่อยที่ทำงานนางก็ไม่ขับรถมาส่งนะคะแล้วก็เธอก็เดินไปคนเดียวว่าใจร้ายที่สุดนะคะเห็นไหมคะว่าชีวิตมาดามในต่างแดนนี่ก็ไม่ได้สนุกสุขสบายเลยนะคะต้องแบบว่าฝนตกฟ้าร้องอะไรอย่างเงี้ยนะลมแรงมรสุมเข้าพายุเข้าอะไรเงี้ยเราก็ยังต้องเดินไปทำงานนะคะอันนี้ก็เป็นผลจากลมนะคะที่พัดแรงมากนะคะเสาอันนี้หักเลยไปค่ะดูจากสภาพอากาศแล้วแบบว่าฟ้ามืดมากนะคะน้องพรไม่รู้ว่าเพื่อนๆจะได้ยินเสียงลมกันไหมคะเพราะว่าเสียงลมแบบเสียงดังมากขณะน้องพรอยู่ในบ้านนะคะตอนที่ยังไม่ออกมาทำงานเนาะเสียงแบบถ้ากระจกมันสามารถแตกได้นี่น้องพรว่าคงแตกแล้วนะคะความหัวเปิร์ลมแรงมากแรงเวอร์พระเจ้าจอร์จลมแรงมากแล้วเป็นลมที่ไม่ได้มาเฉพาะลมอย่างเดียวนะคะคือมาพร้อมกับความเย็นเยือกนะคะดูจมูกน้องพรแดงหมดแล้วสุดยอดแค่ช่วงระยะเวลาแค่เดินจากบ้านมาที่ทำงานนะคะประมาณ15 นาทีนะคะโอ้เหมือนกับเดินมาสักประมาณ1 กิโลได้นะคะต้องผ่านมรสุมอันแบบทรหดขนาดนี้นี่ถ้าวันไหนทั้งฝนทั้งลมทั้งพายุเข้าทั้งหิมะตกนี่ตายเลยนะคะเนี่ยนี่ก็ใกล้จะถึงที่ทำงานแล้วนะคะเดี๋ยวน้องพรจะเก็บภาพบรรยากาศวันสุดท้ายของการทำงานรวมกับเพื่อนๆนะคะที่เราทำงานด้วยกันมานะคะเกือบปีครึ่งนะคะให้ชมกันอีกทีถึงที่ทำงานแล้วนะคะตอนนี้หนุ่มๆสาวๆทั้งหลายก็กำลัง
วุ่นวายอยู่กับการทำซูชินะคะ Hey. Hello Michael Hello. Are you come here? Ah oui Come next to here. Ah oui I change first okay Ah oui เดี๋ยวเราจะต้องไปเปลี่ยนชุดกันก่อนนะคะ แล้วก็ถึงเวลาเริ่มงานแล้วเราค่อยๆมาเริ่มงานตอนประมาณบ่าย 3 โมงเนาะน้องพอก็ลงมาด้านล่างนะคะมาเปลี่ยนชุดก็จะมีล็อกเกอร์เราอยู่ด้านล่างเนาะ Salut ça va Gégé il est pas là ou quoi Gégé Il vient à 30 minutes après. Ah il est commencé à 3h alors 3h30. Ah ok ça va J'ai pas envie il a déjà commencéเดี๋ยวเรามาเปลี่ยนชุดกันก่อนนะคะแล้วเราก็ค่อยไปเรื่องงานกันเนาะเดี๋ยวน้องพรก็จะถ่ายบรรยากาศการทำงานตอนเลิกงานนะคะตอนที่แบบทุกคนไม่ค่อยยุ่งมากเนาะให้มาชมกันเป็นครั้งสุดท้ายเป็นการล่ำลานะคะกับมิตรภาพเพื่อนๆที่จริงๆแล้วมีเพื่อนๆหลายๆคนนะคะที่สนิทกันมากๆแล้วก็ทำงานด้วยกันมานานแต่ว่าวันนี้ก็ไม่ได้มาทำงานนะคะแล้วก็บางคนก็ป่วยด้วยเนาะก็เลยอาจจะไม่ได้ถ่ายให้ดูกันครบทุกคนนะคะแต่ก็พยายามจะเก็บบรรยากาศสนุกสนานในครัวมาให้ดูกันนะคะHello, Stevie. Bye bye. บายบายjust last day วันสุดท้ายแล้วนะคะ วันนี้ก็เชฟเหลืออยู่ไม่กี่คนนะกลับบ้านกันหมดแล้ว See you next time. See you next time I think I will make with Michael everybody but when have ticket we don't have time to make Yeah. time finish they come back home Chapo also don't work today just rail not come many people Look, Siri. Sushi Sushi Who?